อยู่กับ Digital Break Time Podcast เดี๋ยวนี้เวลาที่เราค้นหาคำถามบางอย่างใน Google เนี่ยครับสิ่งแรกที่มันขึ้นมาบางทีมันก็ไม่ใช่เว็บไซต์อันดับหนึ่งเนาะแต่ว่ามันกลายเป็นกล่องข้อความกล่องคำตอบที่ Google เนี่ยเขาสรุปข้อมูลมาให้เราอ่านเลยและเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วนั่นก็คือ AI Overview นั่นเองทีนี้การมาถึงของ AI Overview อะครับมันทำให้พฤติกรรมการค้นหาของคนเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างมากเลยจากเดิมที่ต้องกดเข้าเว็บไซต์หลายๆเว็บเพื่อหาคำตอบเนาะตอนนี้เนี่ย Google ก็พยายามสรุปคำตอบให้จบตั้งแต่หน้าเสิร์ชคนทำงานสาย SEO อย่างเราอะครับก็เลยต้องมานั่งตีโจทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยผมก็เลยอยากจะชวนมาลองคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยติดใน AI Overview แต่ก่อนจะเริ่มเนี่ยผมขออธิบายสั้นๆก่อนว่า AI Overview เนี่ยคืออะไรเนาะAI Overview เนี่ยมันเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ Google น่ะเขาใช้ AI มาช่วยสรุปคำตอบจากหลายแหล่งบนฐานข้อมูลหรือว่าบนอินเทอร์เน็ตที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาแสดงผลให้เราได้อ่านกันครับจากที่เมื่อก่อน Google พยายามที่จะอินเด็กซ์เว็บไซต์ที่คิดว่าดีที่สุดขึ้นมาให้เราเลือกแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Google เขาก็มีบทบาทที่เป็นคนสรุปคำตอบให้เราด้วยครับแน่นอนว่าสำหรับคนใช้งานทั่วไปครับมันก็สะดวกมากๆเนาะฟีเจอร์นี้แต่ว่าสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็หมายความว่าเราจะต้องเริ่มคิดถึงเรื่องการถูกนำไปอ้างอิงใน AI Overview เพิ่มขึ้นจากการที่คิดเรื่องของการติดอันดับนั่นเองครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่เชื่อว่าคนอยากรู้มากที่สุดและผมเองก็อยากรู้เหมือนกันด้วยก็คือแล้ว Google เขาเลือกข้อมูลไปแสดงใน AI Overview ยังไงเนาะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย Google เขายังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่า ranking factor หรือว่าอัลกอริทึมของตัว AI Overview เนี่ยมันทำงานยังไงนะแต่ว่าจากข้อมูลที่มันมีการเปิดเผยมาบ้างเล็กน้อยแล้วก็รวมถึงประสบการณ์การทำงานสิ่งที่พบเจอมาด้วยเนี่ยจะเห็นว่าปัจจัยสำคัญมันยังคงเป็นเรื่องเดิมๆอยู่นั่นก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์คุณภาพของเนื้อหารวมถึงประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญของตัวแบรนด์ด้วยครับในแง่ของความน่าเชื่อถือครับก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของบทความหรือว่าคอนเทนต์ที่ทำออกมาเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือของตัวเว็บไซต์เลยนะครับเพราะว่าถ้าเว็บไซต์ไม่น่าเชื่อถือมันก็ยากที่จะถูกหยิบไปอ้างอิงได้และสิ่งที่ Google มักใช้ประเมินความน่าเชื่อถือก็คืออย่างเช่นเว็บไซต์เนี่ยมีประวัติการทำคอนเทนต์ที่ดีไหมมีแบ็กลิงก์จากเว็บไซต์ที่มีคุณภาพเนี่ยกลับมาหาที่เว็บไซต์นี้หรือเปล่าหรือว่ามีคนเอาไปอ้างอิงไหมตัวตนของแบรนด์มีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของคุณภาพเนื้อหานะครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันแหละที่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆเนาะแล้วก็โดยเฉพาะในยุค AI Search แบบนี้ครับคุณภาพของเนื้อหาที่ดีก็คืออาจจะต้องเป็นการตอบคำถามที่ตรงที่สุดครบถ้วนที่สุดชัดเจนที่สุดแล้วก็มีเรียกว่าความลึกของข้อมูลที่มากพอละกันครับส่วนในแง่ของประสบการณ์และความเชี่ยวชาญนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราพูดถึงกันมาบ่อยๆได้ยินมาบ่อยๆแล้วก็ยังคงใช้ได้เสมอครับ EEAT นั่นเองเนาะ Google เนี่ยเขาอยากเห็นว่าคนที่เขียนเรื่องนี้รู้เรื่องนี้จริงยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากำลังเขียนเรื่อง SEO เนี่ยการเล่าจากประสบการณ์ที่เคยทำจริงเคยทดลองจริงหรือเคยผิดพลาดจริงๆเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่าการที่เราไปเอาข้อมูลจากที่นู่นที่นี่แล้วมาสรุปเรียบเรียงใหม่เพราะว่าไอ้การที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความน่าเชื่อถืออะไรบางอย่างในข้อมูลนะครับมันเป็นสิ่งที่ AI เนี่ยสร้างขึ้นเองได้ยาก Google ก็จะชอบอะไรแบบนี้นะทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญของ EP นี้ครับก็คือถ้าเราอยากทำคอนเทนต์ให้มันติด AI Overview เนี่ยเราต้องเริ่มจากอะไรนะครับโดยทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่าผมเคยทำประมาณไหนแบบไหนแล้วก็มันติดอยู่ใน AI Overview เนาะถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีไอเดียมีเทคนิคเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะโดยพื้นฐานนะครับผมคิดว่าหลักการในการทำให้คอนเทนต์ติดใน AI Overview เนี่ยมันก็ยังคงเป็นหลักการที่คล้ายๆกับ SEO ที่ดีเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมประเด็นแรกก็คือเรื่องของการตอบคำถามให้ชัดแล้วก็ตรงประเด็นครับเวลาที่คนค้นหาสมัยนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องการคำตอบเลยนะไม่ได้ต้องการแบบอินโทร10บรรทัด10ย่อหน้าก่อนเข้าเรื่องครับแล้วก็หนึ่งสิ่งที่ผมสังเกตได้จากคอนเทนต์ที่ถูกนำไปอ้างอิงบ่อยๆเนี่ยก็คือมักจะตอบคำถามหลักตั้งแต่ช่วงต้นของบทความเลยแล้วก็ค่อยมาขยายรายละเอียดต่อครับและยิ่งตอบได้ชัดได้ตรงประเด็นเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งช่วยให้ AI เนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นและนำไปอ้างอิงได้ง่ายขึ้นครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการจัดโครงสร้างบทความให้มันอ่านง่ายครับเป็นประเด็นที่ใช้ได้เสมอเลยก็คือคอนเทนต์เนี่ยเนื้อหาดีก็เยี่ยมเลยแต่ว่าจัดโครงสร้างให้มันดีด้วยก็ดีขึ้นไปอีกนะครับก็อย่างเช่นการใช้ S2 S3 ให้มันเป็นระบบเนาะแล้วก็มี FAQ มี bullet point ในจุดที่ควรจะมี
อันนี้ขอเสริมนิดนึงก็คือการมี FAQ part เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆผมลองทดลองในบทความที่ในหน้าคอนเทนต์ที่มี FAQ กับไม่มี FAQ เนี่ยรู้สึกว่าการถูกนำไปอ้างอิงจะง่ายกว่าถ้าเรามี FAQ part ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการใส่ schema markup ให้มันเหมาะสมครับไอ้ schema markup เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเทคนิคพอสมควรนะถ้าเกิดเป็นระบบ CMS ที่เราคิดขึ้นมาเองหรือเป็นองค์กรทำขึ้นมาเองเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาทีมเทคนิคเนาะแต่ว่าถ้าเราใช้ WordPress อยู่แล้วอย่างเงี้ยพวกปลั๊กอินต่างๆอย่างเช่น Yoast SEO เงี้ยครับเขาก็จะมีช่องให้เรากรอกพาร์ทต่างๆแล้วก็มันจะไป generate schema markup ขึ้นมาเองก็อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการเขียนให้ครอบคลุม search intent ครับอีกเรื่องที่ผมเห็นบ่อยมากๆก็คือหลายคอนเทนต์หลายบทความเนี่ยตอบคำถามแหละแต่ว่าตอบคำถามเดียวทางที่จริงๆเนี่ย intent ของผู้คนเนี่ยมันมีความลึกมันมีความต่อเนื่องแล้วก็ซับซ้อนมากกว่านั้นครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคนค้นหาเรื่อง AI overview คืออะไรคนเขาก็ไม่ได้อยากรู้แค่ว่าคืออะไรหรอกใช่ไหมครับเขาก็อยากรู้ว่าแล้วมันทำงานยังไงมีผลต่อ SEO ไหมต้องปรับคอนเทนต์ยังไงหรือว่าเว็บใหม่เนี่ยจะติดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับสิ่งเหล่านี้มันคือ intent ที่ถูกแพ็คมาด้วยกับคำถามหลักของเขานั่นเองนะครับถ้าคอนเทนต์ของเราตอบได้ครอบคลุมได้หมดได้ครบมากเท่าไหร่ในบทความเนี่ยก็ยิ่งมีแนวโน้มว่า Google เนี่ยจะมองว่าเราน่าเชื่อถือข้อมูลเราดีแล้วก็อยากจะนำไปแสดงผลนั่นเองประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการใส่ข้อมูลจริงและก็ข้อมูลอ้างอิงครับโดยเฉพาะในยุคนี้ครับที่ใช้ AI เขียนคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ก็ได้สิ่งที่จะทำให้เราดูน่าเชื่อถือจนนำไปอ้างอิงได้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการมีข้อมูลที่มันจริงครับไม่ว่าจะเป็นสถิติงานวิจัยผลการทดลอง case study หรือว่าแหล่งอ้างอิงที่เรานำข้อมูลมาที่มันน่าเชื่อถือได้ครับถ้าเรามีสิ่งนี้ใส่เข้าไปด้วยในคอนเทนต์ของเรานะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับคอนเทนต์นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องภาษีการเงินอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามจะอ้างอิงข้อมูลที่มีการเขียนหรือระบุไว้ในเว็บไซต์ของสรรพากรหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเพื่อที่ให้เราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองครับแล้วนอกจากเรื่องของการทำคอนเทนต์การปรับปรุงการทำคอนเทนต์แล้วเนี่ยมีอะไรอีกไหมที่เราน่าจะต้องปรับหรือต้องทำนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมีอยู่อีก2ประเด็นครับที่เราน่าจะต้องปรับหรือว่าต้องทำด้วยนั่นเองอย่างแรกก็คือเรื่องของการปรากฏตัวบนหลายช่องทางครับลองสังเกตแบรนด์ใหญ่ๆดูเนี่ยเขาจะมีข้อมูลที่ไม่ได้อยู่แค่บนเว็บไซต์เท่านั้นเนาะแต่ว่าเขานำข้อมูลนี้ไปกระจายอยู่ในหลายช่องทางเช่นโซเชียลมีเดียใน LinkedIn หรือว่าในเว็บไซต์อื่นๆนะครับยิ่ง Google เห็นข้อมูลของแบรนด์หรือของเราเนี่ยจากหลายแหล่งมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งช่วยให้เข้าใจตัวตนของแบรนด์ได้ดีขึ้นและก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นอย่างที่2ก็คือการสร้าง topical authority ครับความหมายของมันก็คือการทำให้ Google เนี่ยมองว่าเราเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเช่นถ้าเราทำเว็บไซต์ด้าน SEO ด้าน Content Marketing อะไรเงี้ยก็ไม่ควรจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบเบื้องต้นเนาะแต่ว่าควรมีเนื้อหาที่มันต่อยอดออกไปด้วยเช่นถ้าเป็นเรื่อง SEO อย่างเงี้ยสิ่งที่มันแวดล้อมอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของ AEO AI Search Google Search Console Content Marketing Technical SEO หรือว่า Digital Marketing อะไรเงี้ยครับการสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาแวดล้อมท็อปิกหลักที่เป็นของแบรนด์เราเนี่ยก็จะช่วยทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยดูน่าเชื่อถือแล้วก็ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆสำหรับคนที่เข้ามาด้วยแล้วก็สำหรับ Google ด้วยครับโดยสรุปจากทั้งหมดที่เล่ามาในวันนี้นะครับก็เรียกว่า AI Overview เนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกแล้วก็เรียกว่าไม่ได้ปรับตัวอะไรสูงมากในการทำงานณตอนนี้นะครับสิ่งที่เราต้องโฟกัสสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคุณภาพของคอนเทนต์ความน่าเชื่อถือของตัวแบรนด์เองแล้วก็ความเป็น uniqueness เนาะก็คือแบบว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรือข้อมูลเฉพาะตัวที่คนอื่นไม่สามารถลอกเลียนได้หรือว่า AI ไม่สามารถทำขึ้นมาได้นั่นเองครับเชื่อว่าถ้าเกิดลองไปปรับใช้ดูเนี่ยก็มีโอกาสที่เนื้อหาของเราจะถูกนำไปอ้างอิงใน AI Overview ได้เช่นกันครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งถ้าเกิดใครมีเทคนิคเพิ่มเติมอยากจะมาแชร์หรืออยากจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ